สวัสดีครับล้มได้ก็ต้องลุกเป็นทุกครั้งที่เรามองลงท้องฟ้าอันสดใสคงคุ้นเคยหรือไม่ที่ความสดใสนั้นกลับกลายเป็นความมืดมัวชีวิตของคนทุกคนก็คงไม่ต่างจากท้องฟ้าหรอกครับมีมืดมีสว่างมีถูกผิดพลาดบ้างหากแต่ว่าใครจะกลับมากู้ความผิดพลาดนั้นให้กลับกลายเป็นความสำเร็จได้ไวกว่ากันน่าเสียดายที่หลายๆคนเมื่อพบเจอปัญหาผิดพลาดล้มเหลวแล้วเลือกที่จะนอนกับกองความช้ำจมอยู่กับความผิดพลาดขนาดกับการกลับมาเริ่มต้นใหม่คนเหล่านั้นไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่เหี่ยวเฉารอเพียงเวลาการแห้งเหี่ยวแล้วล้มตายไปในที่สุดผมเชื่อเสมอว่าไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้ไม่มีความผิดพลาดใดที่ไม่สามารถแก้ไขให้กลับมาถูกต้องได้การหกล้มของเราก็ไม่ต่างกับเด็กในยามตั้งไข่เพราะไม่มีใครสามารถเดินได้ตั้งแต่กำเนิดเช่นเดียวกันน้อยคนนักที่จะประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่างที่เขาทำแม้กระทั่งมหาเศรษฐีพันล้านอย่างสตีฟจ็อบส์คุณตันอิชิตันหรือแม้กระทั่งถั่วเท่าแก่น้อยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยล้านแต่ต่างล้มมาแล้วทั้งหลายสิบหลายร้อยหลายพันครั้งหากแต่พวกเขาเลือกที่จะสู้กับปัญหาพัฒนาให้เกิดความรู้มีความเข้าใจและมีหัวใจที่เข้มแข็งจนพบกับความสำเร็จมากมายอย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันผมอยากให้ทุกคนลองมองอีกด้านหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นอย่างเพียงแต่ชื่นชมกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เห็นมันเป็นภาพความสำเร็จที่สวยหรูและงดงามหากดังอยากให้ลองศึกษาว่าที่เขาเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จได้นั้นล้วนต้องล้มลุกคุกคานมานานตั้งแต่กี่ครั้งความผิดหวังมาแล้วกี่หนจนสามารถตั้งตนยืนด้วยตัวเองสง่างามได้อย่างมั่นคงในปัจจุบันและคุณจะพบการล้มของคุณในครั้งนี้เปรียบก็แค่ขาเพียธรรมดาที่ทำให้แค่ชาแต่ไม่สามารถสุดหรือล้มหน้าคว่ำได้หรือแม้จะล้มจนหน้าคว่ำหัวฟาดพื้นจากหลายปัญหาที่รุมเร้าก็ให้รวบรวมกำลังใจฟื้นความเจ็บกลับมาสู้ใหม่แล้วคุณจะเข้มแข็งขึ้นเปรียบกับฟ้ามืดที่เริ่มจ้างแล้วพบกับแสงสว่างที่สดใสและสวยงามในที่สุดขอบคุณครับ